นะครับเคาะบังฝุ่นเหล็กเคาะแผงหน้าเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่เหมือนที่ศูนย์ก็นะเขาเปลี่ยนหมดก็จะประมาณนี้ครับถ้าก็เห็นตอนแรกมันจะยับมากครับพวกนี้มันออกมาหมดแล้วแผงหน้านี่ก็ใกล้เคียง